สวัสดีค่ะแม่ปลาค่ะวันนี้มาพาทำมาม่าครับจากผ้าสักหลาดค่ะเปิดออกมาด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะเส้นมาม่าทำไม่เป็นค่ะก็เลยทำเป็นเส้นแบนๆธรรมดางั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย